ก็ผมขอเริ่มการแถลงข่าวนะครับต้องขออภัยที่แล้วครับอาทิตย์ที่แล้วเนี่ยไม่มีวาระที่เป็นเรื่องใหญ่ๆก็เลยตัดสินใจที่จะไม่มีการแถลงข่าวเรื่องเศรษฐกิจครับก็เลยยกยอดทั้งหมดมาที่นี้แทนซึ่งมีเยอะมากเลยครับก็ขอให้เลือกเรื่องดีๆก็แล้วกันครับว่าจะเอาเรื่องไหนบ้างนะครับอย่างน้อยวันนี้มีทั้งหมด7เรื่องครับที่จะเป็นเรื่องที่สำคัญในส่วนของผมนั้นก็จะมีอยู่3เรื่องหลักๆครับเรื่องที่1ก็คือเรื่องของการปฏิรูปเรื่องระบบเกษตรพันธสัญญาเรื่องที่2ก็คือเรื่องของการปฏิรูปการเดินรถโดยสารประจำทางในกรุงเทพมหานครแล้วเรื่องสุดท้ายก็คือเรื่องของรถไฟทางคู่ในช่วงของมาบกระเบาและก็ชุมทางจิระครับผมขอเริ่มเรื่องที่1ก่อนนะครับในเรื่องที่1เนี่ยการปฏิรูประบบเกษตรพันธสัญญาเนี่ยเป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญของประเทศครับที่จะกระทบต่อชีวิตความเป็นอยู่ของพี่น้องเกษตรกรทั่วทั้งประเทศไทยที่อยู่ภายใต้ระบบเกษตรพันธสัญญาและก็ไม่ได้รับความเป็นธรรมในช่วงที่ผ่านมาโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับไม่ได้รับความเป็นธรรมจากความไม่เท่าเทียมกันของอำนาจทำให้ถูกเอาเปรียบโดยคู่สัญญาที่มีอำนาจการต่อรองทางเศรษฐกิจที่เหนือกว่าหรือพูดง่ายๆครับเกษตรกรรายย่อยของประเทศไทยจำนวนมากที่ถูกเอาเปรียบจากบริษัทขนาดใหญ่หรือขนาดกลางในช่วงที่ผ่านมาเนี่ยหลายคนถ้าเกิดติดตามก็จะพบว่ามีข้อเรียกร้องมีข้อฟ้องร้องกันจำนวนมากแล้วก็นำไปสู่ประเด็นที่เราต้องกลับมาพิจารณาในเรื่องนี้นะครับในวันนี้ทางครม.เองก็มีมติให้ความเห็นชอบครับในตัวของร่างพระราชบัญญัติส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรพันธสัญญาตามที่ทางสภาปฏิรูปแห่งชาติแล้วก็สภาขับเคลื่อนการปฏิรูปแห่งประเทศไทยเนี่ยเสนอมาแล้วก็ได้รับการแก้ไขเพิ่มเติมนะครับจากคณะกรรมการกฤษฎีกาเป็นที่เรียบร้อยแล้วกฎหมายฉบับนี้ครับผมคิดว่าจะเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญของภาคการเกษตรของประเทศไทยโดยเฉพาะภาคการเกษตรที่เกี่ยวข้องกับเรื่องของสัญญากับบริษัทใหญ่ๆในรูปแบบของเกษตรพันธสัญญาในเรื่องนี้นั้นจะมีการเปลี่ยนแปลงทั้งหมด5เรื่องใหญ่ๆครับใน5ด้านที่1ครับจะเป็นครั้งแรกเลยครับที่เรามีการให้คำนิยามของคำว่าเกษตรพันธสัญญาคืออะไรในส่วนนี้เนี่ยก็จะมีคำนิยามในตัวของร่างกฎหมายฉบับนี้นะครับในการกำหนดว่าระบบเกษตรพันธสัญญาก็คือเรื่องของการดำเนินระบบผลิตผลหรือบริการทางการเกษตรที่เกิดขึ้นจากการมีสัญญาการผลิตผลหรือบริการทางการเกษตรระหว่าง2กลุ่มครับระหว่างผู้ประกอบการธุรกิจทางการเกษตรกับบุคคลที่ประกอบอาชีพเกษตรกรรมตั้งแต่10รายขึ้นไปซึ่งอาจจะเป็นบุคคลธรรมดาก็ได้หรือเป็นสหกรณ์การเกษตรก็ได้หรือเป็นวิสาหกิจของชุมชนก็ได้นะครับในส่วนนี้เนี่ยก็จะทำให้เกิดความชัดเจนว่าสิ่งที่จะเข้าข่ายกฎหมายฉบับนี้คืออะไรบ้างแล้วขณะเดียวกันก็ได้มีข้อปฏิรูปที่สำคัญใน4ประเด็นในประเด็นที่1ก็คือจะมีการกำหนดกลไกในการดำเนินงานครับในส่วนนี้ได้มอบหมายให้ทางกระทรวงเกษตรเป็นผู้รับผิดชอบกฎหมายฉบับนี้แล้วในช่วงต่อไปก็จะมีการกำหนดให้มีคณะกรรมการส่งเสริมและพัฒนาระบบเกษตรพันธสัญญาซึ่งอันนี้จะเป็นคณะกรรมการชุดใหม่นะครับมีท่านรัฐมนตรีกระทรวงเกษตรเป็นประธานแล้วก็มีรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเป็นรองประธานซึ่งอันนี้มีนัยยะอย่างยิ่งครับเพราะว่าเกษตรพันธสัญญาเนี่ยเป็นเรื่อง2เรื่องที่มี2ส่วนประกอบด้วยกันก็คือเกษตรข้างหนึ่งแล้วก็สัญญาที่ต้องเป็นธรรมอีกข้างหนึ่งงั้นพอเรามีกระทรวงเกษตรกับกระทรวงยุติธรรมทำงานร่วมกันเนี่ยก็จะนำไปสู่การทำเกษตรพันธสัญญาที่เป็นธรรมในช่วงต่อไปในคณะกรรมการชุดนี้นะครับมีหน้าที่ในการจัดทำแผนมีหน้าที่ในการตรวจสอบสัญญาในการกำหนดรูปแบบสัญญากลางที่จะใช้เป็นรูปแบบของการทำเกษตรพันธสัญญาซึ่งตัวสัญญากลางนี้ก็จะมีความสำคัญอย่างยิ่งครับเพราะว่าในอดีตเนี่ยการทำเกษตรพันธสัญญาเนี่ยไม่มีใครกำกับดูแลเพราะฉะนั้นสัญญาเนี่ยก็สามารถเขียนได้ตามใจของบริษัทแล้วในขณะเดียวกันเนี่ยสัญญาบางส่วนเนี่ยก็เป็นสัญญาที่เอาเปรียบพี่น้องเกษตรกรโดยเฉพาะอย่างยิ่งการกำหนดไว้ว่า
ตัวของผู้เขียนสัญญาเนี่ยสามารถปรับเปลี่ยนเงื่อนไขในสัญญาโดยที่ไม่ต้องแจ้งกับทางเกษตรกรก็ได้หรือสามารถผลักภาระบางส่วนให้ทางเกษตรกรก็ได้ในส่วนนั้นเนี่ยในกฎหมายฉบับนี้พฤติกรรมดังกล่าวเนี่ยจะถูกว่าเป็นโมฆะแล้วก็ไม่เป็นธรรมครับกลไกที่2ครับนอกจากการมีคณะกรรมการและกลไกในการดำเนินการแล้วเนี่ยมีการกำหนดกฎเกณฑ์เรื่องของการจดแจ้งโดยเฉพาะอย่างยิ่งมีการกำหนดให้ผู้ประกอบธุรกิจทางการเกษตรที่ประสงค์จะทำธุรกิจในระบบเกษตรพันธสัญญานั้นต้องมีการจดแจ้งการประกอบการธุรกิจกับสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรและสหกรณ์รวมไปถึงการที่จะต้องการเลิกการประกอบธุรกิจในระบบเกษตรพันธสัญญาเช่นเดียวกันอันนี้ทางกระทรวงนะครับก็จะมีการทำทะเบียนของบริษัทที่อยู่ในระบบนี้แล้วก็สามารถเปิดเผยให้กับพี่น้องเกษตรกรและพี่น้องเกษตรกรก็สามารถตรวจสอบได้ครับว่าใครมีที่มาที่ไปจริงหรือเปล่ามาหลอกลวงเราหรือเปล่าแล้วก็มีตัวตนหรือไม่นอกจากนั้นครับมีการกำหนดนะครับว่าในมาตราที่18ของพรบฉบับนี้ครับมีการกำหนดครับว่าต้องมีการทำหนังสือชี้ชวนให้เรียบร้อยก่อนที่จะดำเนินการทำสัญญาในระบบเกษตรพันธสัญญาโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องเป็นเอกสารสำหรับการชี้ชวนให้เกษตรกรผู้เข้าทำสัญญาเนี่ยทราบเป็นการล่วงหน้าแล้วก็รับรองความถูกต้องของข้อมูลตามเอกสารชี้ชวนแล้วก็ต้องส่งสำเนาเอกสารชี้ชวนเนี่ยให้กับสำนักงานปลัดกระทรวงเกษตรเพื่อใช้ในการตรวจสอบก็หมายความว่าต่อไปเนี่ยใครจะมาชักชวนพี่น้องประชาชนในการทำเกษตรพันธสัญญาโดยที่อาศัยคำกล่าวอ้างคำพูดหรือเอกสารที่ทางการไม่รับรู้ถือว่าทำไม่ได้และจะมีความผิดงั้นนี่ก็เป็นการปกป้องพี่น้องประชาชนเช่นเดียวกับการทำประกันภัยประกันชีวิตที่ต้องมีการเอากรมธรรม์เนี่ยให้กับทางคปภ.ดูก่อนใช่ไหมครับถึงจะนำไปสู่การชักชวนพี่น้องประชาชนได้เกษตรพันธสัญญาก็เช่นเดียวกันนอกจากบริษัทต้องจดแจ้งแล้วตัวของเอกสารชี้ชวนก็ต้องมีการส่งให้มีการตรวจสอบโดยที่สำนักปลัดกระทรวงเกษตรเนี่ยจะเป็นผู้รับเอกสารดังกล่าวแล้วพอหลังจากนั้นครับเมื่อทำสัญญาเสร็จแล้วเมื่อปรากฏว่าตัวของหนังสือชี้ชวนเนี่ยมีเงื่อนไขที่ดีกว่าสัญญาก็จะต้องยึดหนังสือชี้ชวนตีความให้เป็นคุณกับทางเกษตรกรประเภทจะชี้ชวนเกินความจริงแล้วทำสัญญาที่ไม่เป็นไปตามที่ชี้ชวนไว้เนี่ยในอนาคตก็จะไม่สามารถทำได้ทางการก็จะสามารถเอาเอกสารสัญญาประกอบเอกสารชี้ชวนประกอบดูร่วมกันแล้วอะไรที่เป็นคุณกับเกษตรกรที่สุดก็จะตีความไปแนวทางดังกล่าวนะครับอันนี้ก็จะมีความสำคัญอย่างยิ่งว่าจะต้องมีการทำหนังสือชี้ชวนและขณะเดียวกันก็ต้องมีการทำสัญญาที่เป็นภาษาไทยที่เข้าใจง่ายให้กับพี่น้องประชาชนพี่น้องเกษตรกรและขณะเดียวกันนะครับหนังสือสัญญาดังกล่าวเนี่ยถ้าเป็นสัญญาที่อาจจะส่งผลกระทบสำคัญต่อระบบเศรษฐกิจสังคมสิ่งแวดล้อมเนี่ยคณะกรรมการก็สามารถกำหนดสัญญากลางมีรูปแบบที่กำหนดออกไปได้อันนี้ก็จะเป็นการปกป้องพี่น้องประชาชนที่ทำเกษตรพันธสัญญาทั่วประเทศไทยในด้านที่4ครับจะมีการกำหนดมาตรการคุ้มครองครับโดยตัวของมาตรการคุ้มครองเนี่ยกำหนดให้คู่สัญญาทั้งสองฝ่ายเนี่ยต้องเข้าสู่กระบวนการการไกล่เกลี่ยข้อพิพาทก่อนในการที่จะนำไปสู่การพิจารณาของอนุญาโตตุลาการหรือนำไปสู่กระบวนการขั้นศาลอันนี้คือเพื่อเปิดโอกาสครับให้พี่น้องประชาชนเนี่ยสามารถที่จะคุยกับบริษัทที่เป็นคู่กรณีได้แล้วก็หาทางไกล่เกลี่ยไปก่อนโดยเฉพาะอย่างยิ่งครับกฎหมายฉบับนี้จะปกป้องว่าระหว่างที่มีกรณีพิพาทบริษัทไม่สามารถทำการใดที่จะทำให้นำไปสู่ความเสียหายต่อเกษตรกรในช่วงที่มีการพิพาทนั้นได้ซึ่งในอดีตเนี่ยเราพบในบางกรณีนะครับพอเริ่มพิพาทก็ไม่ส่งตัวของวัตถุดิบไม่ส่งตัวอาหารไม่ส่งตัวผลิตภัณฑ์ไม่รับซื้อซึ่งนำไปสู่ความเสียหายได้ซึ่งภายใต้กฎหมายฉบับนี้เนี่ยเกษตรกรจะได้รับการคุ้มครองให้สามารถดำเนินธุรกิจได้เหมือนเดิมแม้กระทั่งว่าจะมีข้อพิพาทกับบริษัทดังกล่าวอยู่แล้วก็หลังจากนั้นครับในด้านสุดท้ายก็จะมีการกำหนดโทษสำหรับผู้ประกอบการที่ดำเนินการทำให้สัญญาเนี่ยไม่เข้าลักษณะสัญญาภายใต้ระบบเกษตรสัญญาที่เราได้กล่าวอ้างไปแล้วในการที่ไม่มีหนังสือชี้ชวนหรือว่าตัวสัญญาเองเนี่ยไม่มีความเป็นธรรม
แล้วก็มีการกำหนดข้อสัญญาที่ได้เปรียบเกษตรกรรายย่อยอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่นำมาสู่การเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญอย่างยิ่งแล้วก็จะเป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญที่จะคุ้มครองเกษตรกรที่มีอำนาจการต่อรองน้อยกว่าแล้วก็เป็นการสร้างกลไกที่จะพัฒนาระบบเกษตรสัญญาเนี่ยให้เป็นจุดเป็นกลไกที่สร้างความเข้มแข็งให้กับประเทศไทยอย่างแท้จริงครับในปัจจุบันนะครับหลายบริษัทใหญ่ครับผลิตภัณฑ์เกินครึ่งที่ส่งออกหรือใช้ผลิตภัณฑ์เนี่ยมาจากระบบเกษตรพันธสัญญาเพราะฉะนั้นเราต้องการปกป้องพี่น้องประชาชนที่ทำเรื่องนี้เราก็จะนำไปสู่ความเข้มแข็งของประเทศชาติต่อไปครับอันนี้ผมก็ถือว่าเป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญอย่างยิ่งของประเทศไทยแล้วก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงของชีวิตของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเรื่องที่2ที่เป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญเช่นเดียวกันครับอันนี้กระทบต่อพี่น้องประชาชนที่อยู่ในประเทศในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลครับในอดีตนะครับนับตั้งแต่ปี 2526 ทางคณะรัฐมนตรีเนี่ยมีมติให้ขสมกเนี่ยเป็นผู้ประกอบการขนส่งประจำทางรถโดยสารในเส้นทางหลักของกรุงเทพมหานครและจังหวัดที่เกี่ยวเนื่องแต่ปรากฏนะครับว่าตั้งแต่ปี 2526 เนี่ยขสมกไม่ได้จัดการเดินรถเองทั้งหมดแต่ยังรับรถเอกชนร่วมบริการเข้ามาเดินรถในนามของขสมกในส่วนนี้ก็คือรถร่วมรถเมล์เล็กต่างๆที่ทุกคนเห็นใช่ไหมครับหลายครั้งก็จะเห็นว่าวิธีการขับเนี่ยก็สวิตช์สวาร์ทอะไรต่างๆเหล่านั้นในส่วนนี้รวมไปถึงคุณภาพต่างๆในส่วนนี้เนี่ยเราพบว่าขสมกเนี่ยภายใต้มติครม.ปี 2526 ขสมกเนี่ยทำหน้าที่2หน้าที่พร้อมๆกันหน้าที่ที่1ก็คือหน้าที่การให้บริการสาธารณะให้กับพี่น้องประชาชนและหน้าที่ที่2ครับก็คือทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแลแล้วก็เป็นผู้จัดหารถร่วมรถเมล์เล็กต่างๆมาเดินรถในเส้นทางของขสมกแล้วเราพบว่ามีปัญหาต่างๆเกิดขึ้นหลายอย่างยกตัวอย่างเช่นครับปัญหาการกำหนดเส้นทางรถทับซ้อนกันระหว่างขสมกกับรถร่วมอันนี้เคยเห็นใช่ไหมครับที่มีรถร่วมเองรถขสมกเนี่ยบนเส้นทางเดียวกันขับแข่งกันเป็นต้นนอกจากนี้ครับยังมีปัญหาเรื่องของการกำกับดูแลที่ขาดประสิทธิภาพในการที่จะดูแลให้รถร่วมเนี่ยของภาคเอกชนทำตามสัญญาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของจำนวนรถจำนวนความถี่ในการให้บริการเรื่องของการกำกับคุณภาพของการให้บริการรวมไปถึงการกำกับให้มีการจ่ายค่าตอบแทนการเดินรถของเอกชนตามที่ตกลงกันไว้แล้วยิ่งนับวันนะครับพอเรามีรถไฟฟ้าเรามีเส้นทางอื่นที่เป็นทางเลือกตัวของความนิยมในการขึ้นรถเมล์ก็ลดลงนำไปสู่การขาดทุนของขสมกและขณะเดียวกันรถร่วมเองก็ไม่สามารถปรับปรุงสภาพรถและไม่สามารถปรับปรุงบริการแล้วก็ทำให้เกิดความเสื่อมโทรมของระบบขนส่งมวลชนของกรุงเทพมหานครปัญหาดังกล่าวครับจึงมีความจำเป็นที่ต้องมีการปฏิรูปการเดินรถโดยสารประจำทางในเขตกรุงเทพมหานครครั้งใหญ่แล้วก็ครม.ในวันนี้ก็มีการกำหนดให้มีการปรับปรุงเปลี่ยนแปลงเรื่องดังกล่าวนะครับมีรายละเอียดดังต่อไปนี้เรื่องที่1ครับมีการกำหนดให้ขสมกตั้งแต่นี้ต่อไปนะครับเป็นผู้ที่ต้องดำเนินการในฐานะผู้ประกอบการหรือ operator เนี่ยเช่นเดียวกับเอกชนก็หมายความว่าในช่วงต่อไปเนี่ยขสมกจะไม่เป็นผู้กำกับดูแลอีกต่อไปแล้วก็จะให้กรมขนส่งทางบกทำหน้าที่เป็นผู้กำกับดูแลผู้ให้บริการรถขนส่งสาธารณะแทนอันนี้ก็หมายความว่าต่อไปรถร่วมรถเมล์เล็กจะต้องไปขอใบอนุญาตที่กรมขนส่งทางบกแทนแล้วก็จะเป็นผู้ประกอบการแข่งขันกับขสมกในสัดส่วนที่ทัดเทียมกันและขณะเดียวกันครม.ก็มีมตินะครับให้กรมขนส่งทางบกเนี่ยดำเนินการปฏิรูปเส้นทางการเดินรถในกรุงเทพมหานครและปริมณฑลโดยเรื่องนี้ก็ได้มีการศึกษาแล้วครับตั้งแต่ปลายปีที่แล้วเป็นต้นมาแล้วก็จะครบกำหนดในเดือนตุลาคมนี้โดยมีข้อแนวคิดในการปฏิรูปบน3แนวคิดครับด้านที่1ก็คือลดปัญหาการทับซ้อนของเส้นทางลดระยะทางการเดินรถแล้วก็ส่งเสริมให้เส้นทางรถเมล์เนี่ย
มีการเชื่อมต่อกับการขนส่งรูปแบบอื่นๆอย่างสมบูรณ์มากขึ้นบริบูรณ์มากขึ้นอันนี้ก็จะเป็นแนวทางการปฏิบัติที่เปลี่ยนไปจากเดิมแล้วในขณะเดียวกันครับก็มีการกำหนดว่าในการปรับเปลี่ยนรูปแบบดังกล่าวเนี่ยก็จะมีการให้ priority กับคนเดินรถในเส้นทางสายเดิมคนที่มีอู่จอดรถในพื้นที่ที่ใกล้เคียงหรือผู้ที่อยู่ใกล้เคียงกับเส้นทางสายเดิมแล้วก็ขสมกนะครับเนื่องจากเป็นองค์การของรัฐเนี่ยจะได้สิทธิ์ในการพิจารณาเส้นทางการเดินรถก่อนแล้วก็ไม่ต้องเข้าสู่ขบวนการคัดเลือกเช่นเดียวกับเอกชนอันนี้ก็จะเป็นการเปลี่ยนแปลงครั้งสำคัญทั้งนี้ก็จะมีการดำเนินการนะครับการถ่ายโอนในช่วงการเปลี่ยนผ่านการปฏิรูปองค์กรซึ่งจะได้หารือกับทางกพ.และก็พร.ต่อไปในการดูแลเรื่องหน่วยงานที่มาดูแลเรื่องนี้แล้วก็ขณะเดียวกันก็จะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องสุดท้ายที่สำคัญเช่นเดียวกันครับคือการให้องค์กรปกครองท้องถิ่นเข้ามามีบทบาทในการให้บริการขนส่งสาธารณะเพื่อให้เกิดการแข่งขันมากขึ้นในกรณีนี้ก็คือว่าในอนาคตนะครับกทม.ถ้าเกิดต้องการทำให้บริการขนส่งสาธารณะหรือรถโดยสารนี่ก็สามารถเข้ามาทำธุรกิจนี้ได้เช่นเดียวกันเพราะเราพบในต่างประเทศว่าตัวขององค์กรปกครองท้องถิ่นเนี่ยเป็นผู้ที่แข่งขันคนสำคัญในการให้บริการส่วนนี้ในทุกจังหวัดก็สามารถเข้าทำได้เช่นเดียวกันอันนี้ก็จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วนำไปสู่ชีวิตที่ดีกว่าของพี่น้องประชาชนในกรุงเทพมหานครแล้วก็นำไปถึงโครงข่ายที่สะดวกขึ้นรวดเร็วขึ้นแล้วก็นำไปถึงเรื่องของคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นของทุกๆคนครับอันนี้ก็เป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญอย่างยิ่งในเรื่องของตัวการขนส่งโดยสารในกรุงเทพมหานครครับประเด็นที่3ครับเป็นการอนุมัติโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ช่วงมาบกระเบาและชุมทางจิระของการรถไฟแห่งประเทศไทยครับในวันนี้นะครับตัวของครม.เนี่ยได้มีมติอนุมัติให้การรถไฟแห่งประเทศไทยดำเนินโครงการก่อสร้างรถไฟทางคู่ครับช่วงมาบกระเบาถนนชุมทางจิระในกรอบวงเงิน 29,853 ล้านบาทครับอันนี้รวมภาษีมูลค่าเพิ่มแล้วจะเป็นระยะทางทั้งหมด132กิโลเมตร19สถานีแล้วก็ยังรวมไปถึงย่านขนส่งสินค้า2แห่งนะครับมีระยะเวลาดำเนินการ5ปีระหว่างปี59ถึงปี63ซึ่งเงิน 29,853 ล้านเนี่ยรัฐบาลจะเป็นผู้รับภาระค่าใช้จ่ายในการดำเนินการทั้งสิ้นโดยที่อาจจะจัดสรรจากสำนักงบประมาณหรือทางกระทรวงการคลังจัดหาแหล่งกู้หรืออาจจะให้ทางรถไฟไทยเนี่ยกู้ยืมเงินเองก็ได้ครับอันนี้ก็จะเป็นการปฏิรูปครั้งสำคัญเรื่องรถไฟทางคู่นะครับท่านนายกฝากบอกมาว่ารถไฟทางคู่ก็มีความสำคัญเช่นเดียวกับรถไฟความเร็วสูงรถไฟใต้ดินแล้วส่วนนี้เนี่ยจะเปลี่ยนชีวิตพี่น้องประชาชนเพราะว่าในปัจจุบันเนี่ยเรามีรถไฟทางคู่ทั้งหมดแค่ประมาณ251กิโลเมตรครับคิดเป็นสัดส่วนแค่ 6.2% ของทางรถไฟทั้งประเทศไทยไม่น่าแปลกใจครับว่าทางรถไฟของประเทศไทยถึงใช้เวลานานต้องมีการสับหลีกรอแล้วก็ไม่สามารถขนส่งผู้คนขนส่งสินค้าได้ตามที่ตั้งใจการลงทุนครั้งนี้นะครับเป็นส่วนหนึ่งของการลงทุนระยะเร่งด่วนที่มี7เส้นทางครับซึ่งมีการดำเนินการไปแล้ว3เส้นทางก็คือจิระขอนแก่นฉะเชิงเซาแก่งคอยอันนี้ได้ก่อสร้างแล้วนะครับประจวบคีรีขันธ์ชุมพรเนี่ยกำลังจะเข้าสู่การพิจารณาของครม.ต่อไปแล้วก็ตัวนี้มาบกระเบาจิระก็คือเข้าวันนี้แล้วหลังจากนั้นก็จะมีอีก3เส้นทางที่สำคัญพอกันเร่งด่วนนี้ก็ประมาณ 1,000 กิโลเมตรครับซึ่งเมื่อรวมไปถึงตัวของระยะที่2ที่จะมีอีก7เส้นทางเช่นเดียวกันเป็น14เส้นทางนะครับ14ช่วงทางเนี่ยจะเป็นระยะทางทั้งหมด 2,529 กิโลเมตรจะเปลี่ยนพลิกโฉมการรถไฟของประเทศไทยแล้วก็นำไปสู่การยกระดับการรถไฟไทยลดการคับข้างของการเดินรถในการขนส่งสินค้าขนส่งผู้คนและก็ขบวนรถไฟท้องถิ่นแล้วก็คาดว่าภายในระยะเวลา20ปีข้างหน้าครับเส้นทางสายนี้ก็จะสามารถยกระดับการขนส่งได้เกือบ2.5 เท่าตัวครับจากประมาณ 33,000 คนต่อวันเป็นประมาณเกือบ 80,000 คนต่อวันหรือประมาณ 13,000 ตันต่อวันเป็นประมาณ 30,000 ตันต่อวันครับ
แล้วก็อันนี้ก็จะนำไปสู่การเปลี่ยนแปลงชีวิตของพี่น้องประชาชนทั่วประเทศไทยที่ต้องใช้บริการของการรถไฟไทยครับผมขอเชิญคุณณัฐพรครับสวัสดีครับของผมก็จะเริ่มด้วยเรื่องกรอบและงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจนะครับประจำปีงบประมาณ 2560 นะครับโดยที่วันนี้ทางสภาพัฒน์เนี่ยได้รายงานให้ทางครม.ทราบนะครับเกี่ยวกับกรอบและงบลงทุนของรัฐวิสาหกิจจำนวน 55 แห่งนะครับภายใต้ 16 กระทรวงนะครับทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยอันนี้จะรวมเฉพาะงบลงทุนบางส่วนของปตท.นะครับเนื่องจากปตท.เป็นบริษัทในตลาดหลักทรัพย์เนี่ยบางเรื่องของเขาก็อยากจะปิดเป็นความลับนะครับโดยทางสภาพัฒน์ใช้แนวทางหลัก3ประการนะครับในการพิจารณางบลงทุนประจำปีนะครับซึ่งก็จะร่วมกับผู้ทรงคุณวุฒินะครับจากสำนักงบประมาณสำนักงานคณะกรรมการรัฐวิสาหกิจนะครับสำนักบริหารหนี้นะครับสตงนะครับแบงก์ชาติแล้วก็กระทรวงต่างๆนะครับโดยใช้หลักการ3ประการในการพิจารณาอย่างแรกก็คือต้องเป็นไปตามแผนพัฒนาเศรษฐกิจและสังคมแห่งชาติฉบับที่12นะครับข้อ2ก็คือความจำเป็นตามภาระผูกพันและวัตถุประสงค์ในการจัดตั้งรัฐวิสาหกิจนั้นๆนะครับส่วนอีกข้อหนึ่งก็คือความพร้อมในการลงทุนนะครับว่ารัฐวิสาหกิจอันนั้นมีเงินพอหรือเปล่านะฮะโดยในปี 2560 เนี่ยจะมีวงเงินดำเนินการทั้งหมดนะครับ1,520,541 ล้านบาทนะครับโดยเป็นวงเงินเบิกจ่ายลงทุน 589,980 ล้านบาทนะครับและมีประมาณการงบทำการเนี่ยว่าจะมีรายได้ 2,78,166 ล้านบาทรายจ่าย 1,970,443 ล้านบาทนะครับโดยมีกำไรสุทธิอยู่ที่ 17,723 ล้านบาทนะครับเพิ่มขึ้น 46.1% จากปีที่แล้วและในเวลาเดียวกันเนี่ยก็ได้นำเสนอแนวโน้มการดำเนินงานนะครับในปี 2561 ถึง 63 นะครับโดยคาดว่าจะมีการเบิกจ่ายลงทุนรวมทั้งหมดเนี่ยนะครับ3 ปีอยู่ที่ 2,160,938 ล้านบาทเฉลี่ยปีละ 720,313 ล้านบาทนะครับโดยที่คาดว่าจะมีกำไรสุทธิทั้งหมด 38,132 ล้านบาทหรือเฉลี่ยปีละ 12,711 ล้านบาทนะครับโดยที่งบลงทุนส่วนใหญ่เนี่ยก็จะอยู่กับรัฐวิสาหกิจที่ขึ้นกับกระทรวงพลังงานและกระทรวงคมนาคมนะครับเรื่องที่2นะครับเรื่องมาตรการภาษีเพื่อส่งเสริมการลงทุนในจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับจากข้อเสนอของภาคเอกชนนะครับต่อคณะกรรมการขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาจังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับแล้วก็ทางสภาพัฒน์เนี่ยตามแผนงานโครงการภายใต้เมืองต้นแบบสามเหลี่ยมมั่นคงมั่งคั่งและยั่งยืนและยุทธศาสตร์เข้าใจเข้าถึงและการพัฒนานะครับกระทรวงการคลังก็จึงได้เสนอร่างพระราชกฤษฎีกา3 ฉบับนะครับเพื่อส่งเสริมการลงทุนใน3 จังหวัดภาคใต้นะครับซึ่งก็คือจังหวัดนราธิวาสปัตตานีและยะลานะครับอันแรกเนี่ยคือการส่งเสริมการลงทุนในทรัพย์สินของกิจการในท้องที่นะครับเพื่อที่จะส่งเสริมให้เกิดการลงทุนเพิ่มในท้องที่3 จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับโดยกำหนดให้บริษัทนะครับซึ่งมีสถานประกอบกิจการตั้งอยู่ใน3 จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยสามารถหักรายจ่ายการลงทุนนะครับหรือการต่อเติมเปลี่ยนแปลงขยายออกหรือทำให้ดีขึ้นซึ่งทรัพย์สินที่เกี่ยวเนื่องกับการผลิตสินค้าหรือการขายสินค้าหรือการให้บริการนะครับได้เป็นจำนวน2 เท่านะครับโดยรายจ่ายดังกล่าวเนี่ยจะต้องจ่ายไปตั้งแต่วันที่คณะรัฐมนตรีมีมติเห็นชอบจนถึง31 ธันวาคม 2563 นะครับมาตรการที่2ก็คือการส่งเสริมผู้ประกอบการรายใหม่นะครับหรือ New Startup เพื่อส่งเสริมให้เกิดมีสตาร์ทอัพใหม่ๆที่เน้นใช้เทคโนโลยีเนี่ยขึ้นในบริเวณ3 จังหวัดภาคใต้นะครับ
โดยจะยกเว้นภาษีเงินได้นิติบุคคลนะครับสำหรับกำไรสุทธิของจังหวัดของบริษัทที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นระยะเวลา5รอบบัญชีนะครับโดยบริษัทดังกล่าวเนี่ยจะต้องจดทะเบียนจัดตั้งขึ้นตั้งแต่วันที่1ตุลาคม2558ถึงวันที่31ธันวาคม2563นะครับโดยที่มีทุนชำระแล้วในวันสุดท้ายของรอบระยะเวลาบัญชีไม่เกิน5ล้านบาทและมีรายได้จากการขายสินค้าและการให้บริการไม่เกิน30ล้านบาทนะครับโดยที่รายได้นี้เนี่ยจะต้องมาจาก3จังหวัดชายแดนภาคใต้ไม่น้อยกว่า80%นะครับมาตรการที่3นะครับคือการส่งเสริมให้บุคลากรผู้มีความรู้ความสามารถสูงนอกท้องที่ไปทำงานในท้องที่นะครับและส่งเสริมการลงทุนร่วมกันระหว่างกิจการนอกท้องที่กับกิจการในท้องที่นะครับโดยมาตรการย่อยอันแรกเนี่ยกำหนดให้บุคคลที่มีคุณสมบัตินะครับตามที่อธิบดีกรมสรรพากรประกาศนะครับคือจะต้องเป็นผู้เชี่ยวชาญนะครับมีสิทธิ์เลือกที่จะเสียภาษีเงินได้เนี่ยที่ได้รับจากการจ้างงานใน3จังหวัดภาคใต้เนี่ยในอัตรา3%ของเงินได้นะครับจนถึงวันที่31ธันวาคม2563นะครับส่วนมาตรการย่อยอันที่2เนี่ยก็เกี่ยวกับบริษัทที่อยู่นอกท้องที่เนี่ยจะสามารถหักเงินรายจ่ายลงทุนนะครับในหุ้นของบริษัทที่อยู่ใน3จังหวัดชายแดนภาคใต้เนี่ยเป็นจำนวน2เท่านะครับดังนั้นสังเกตง่ายๆก็คือมาตรการนี้เนี่ยเน้นให้คนที่อยู่ในท้องที่เข้ามามีส่วนร่วมกับ3จังหวัดชายแดนภาคใต้นะครับเรื่องที่3นะครับอันนี้เนี่ยเป็นมาตรการการยกเว้นภาษีเงินได้บุคคลธรรมดานะครับสำหรับเงินได้พึงประเมินที่รับโดยเสน่หานะครับที่นักกีฬาพิเศษและบุคลากรทางการกีฬาได้รับอันเนื่องมาจากการเข้าร่วมการแข่งขันมหกรรมกีฬาและรายการแข่งขันกีฬาสมัครเล่นระดับนานาชาตินะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยอย่างช่วงโอลิมปิกหรือพาราลิมปิกนะครับเราก็จะเห็นว่าจะมีนักกีฬาที่ไปสร้างชื่อเสียงให้ประเทศชาติเยอะแยะนะครับแล้วก็นำมาซึ่งความภาคภูมิใจให้กับคนทั้งประเทศเนี่ยนะครับแล้วก็จะมีเงินอัดฉีดเข้ามาจากหน่วยงานต่างๆเยอะมากนะครับโดยที่ผ่านมาเนี่ยนะครับกฎหมายกำหนดว่าเงินได้ที่ได้จากเสน่หาเนี่ยจะได้รับยกเว้นภาษีไม่เกิน10ล้านบาทเท่านั้นนะครับแต่ว่าร่างกฎกระทรวงฉบับที่ออกวันนี้เนี่ยก็คือจะไม่มีเพดานนะครับคือได้รับมาเท่าไหร่ก็จะเป็นไม่เสียภาษีหมดเลยนะครับโดยที่ก็จะให้นิยามนะครับว่าประเภทนักกีฬาและมหกรรมกีฬาก็คือข้อ1นักกีฬาทั่วไปนะครับก็จะมีมหกรรมกีฬาก็คือโอลิมปิกเกมส์เอเชียนเกมส์กีฬามหาวิทยาลัยโลกสปอร์ตแอคคอร์ดคอมแบทเกมส์เอเชียนอินดอร์มาร์เชียลอาร์ตเกมส์นะครับเอเชียนบีชเกมส์ซีเกมส์ยูธโอลิมปิกเกมส์และเอเชียนยูธเกมส์นะครับส่วนสำหรับนักกีฬาพิเศษเนี่ยก็คือพาราลิมปิกเกมส์เอเชียนพาราเกมส์อาเซียนพาราเกมส์World Transplant Games นะครับและ Special Olympic Games นะครับครับนักกีฬาอาชีพด้วยครับคือสำหรับนักกีฬาอาชีพที่ไปแข่งโอลิมปิกแข่งอะไรพวกนี้ที่เมื่อกี้กล่าวไปนะครับแต่แล้วก็ส่วนเรื่องสุดท้ายนะครับก็อย่างที่ทุกท่านทราบกันดีนะครับว่าขณะนี้เนี่ยเศรษฐกิจโดยรวมเนี่ยเริ่มฟื้นตัวแล้วนะครับแล้วก็ไปได้ดีมีการขยายตัวที่ 3.5% ต่อปีนะครับแต่ว่าด้วยสภาวะราคาพืชผลเกษตรโลกตกต่ำนะครับแล้วก็สภาวะภัยแล้งเนี่ยนะครับทำให้เกษตรกรเนี่ยยังต้องการการดูแลนะครับวันนี้ทางคณะรัฐมนตรีจึงได้อนุมัติมาตรการส่งเสริมคุณภาพชีวิตเกษตรกรรายย่อยนะครับโดยแบ่งเป็น2กลุ่มมาตรการใหญ่ๆนะครับมาตรการแรกคือมาตรการการเพิ่มรายได้นะครับให้แก่เกษตรกรผู้มีรายได้น้อยนะครับซึ่งมาตรการนี้เนี่ยจะมีผู้มีสิทธิ์ได้รับเงินช่วยเหลือ 2.85 ล้านคนนะครับส่วนมาตรการกลุ่มที่2เนี่ยค
คือมาตรการช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยผ่านระบบธกสนะครับเพื่อบรรเทาภาระหนี้สินและคืนกำไรให้เกษตรกรที่มีประวัติการชำระหนี้ที่ดีนะครับมาตรการกลุ่มนี้มีเป้าหมายอยู่ที่ประมาณ 2.9 ล้านคนนะครับโดยมีหนี้สินรวมทั้งสิ้นเนี่ย 3.3 แสนล้านบาทนะครับก็สำหรับรายละเอียดของมาตรการเนี่ยเดี๋ยวจะเชิญท่านรองผู้อำนวยการฝ่ายสินเชื่อนะครับธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์ขึ้นมาให้รายละเอียดนะครับครับเชิญท่านวิชสิทธิ์ครับครับขอบคุณครับอย่างที่เรียนว่าทางธกสและก็ทางกระทรวงคลังนะครับทางรัฐบาลได้ช่วยกันเราคิดโครงการที่จะช่วยเหลือเกษตรกรในคราวนี้นะครับก็มี2มาตรการใหญ่ๆนะฮะเป็นเรียกภาพรวมว่าเป็นมาตรการส่งเสริมคุณภาพชีวิตเกษตรกรเนี่ยมาตรการแรกเนี่ยนะฮะเป็นการเพิ่มรายได้ให้กับผู้มีรายได้น้อยโดยเราไปพิจารณาดูว่าเกษตรกรที่เข้าร่วมโครงการได้ลงทะเบียนเพื่อสวัสดิการแห่งรัฐเนี่ยนะครับแล้วมีรายได้ต่อปีไม่เกิน 100,000 บาทเราก็จะแบ่งเป็น2กลุ่มนะครับกลุ่มแรกก็คือไม่เกิน 30,000 บาทอันนี้เราจะช่วยเหลือเรื่องเงินเพื่อไปจับจ่ายใช้สอยในส่วนที่จำเป็นเนี่ยรายละ 3,000 บาทนะครับสำหรับรายที่มีรายได้ต่อปีเกินกว่า 30,000 แต่ไม่เกิน 100,000 เนี่ยอันนี้เราจะช่วยในวงเงินรายละ 1,500 บาทนะครับสองกลุ่มนี้ก็จะรวมประมาณ 2.8 ล้านคนนะครับใช้วงเงินประมาณ 6,500 ล้านบาทเศษนะครับทีนี้ในส่วนที่เป็นเรื่องของเกษตรกรที่เป็นลูกค้าธกสนะครับในส่วนที่มีหนี้อยู่นะครับก็จะมี2กลุ่มเป็นโทษนะฮะมีมาตรการเขาเรียกว่ามาตรการช่วยเหลือเกษตรกรรายย่อยผ่านระบบธกสประกอบด้วย3โครงการใหญ่ๆก็คือ3โครงการแรกเนี่ยโครงการปลดเปลื้องหนี้สินให้กับเกษตรกรนะครับกลุ่มแรกนี่จะเป็นกลุ่มที่มีเหตุผิดปกติฮะอย่างเช่นเสียชีวิตพิการทุพพลภาพหรือมีปัญหาสุขภาพจนไม่สามารถประกอบอาชีพต่อไปได้นะครับกลุ่มนี้เราก็จะพิจารณาว่าถ้าไม่มีทายาทเข้ามาเนี่ยเราก็จะจำหน่ายหนี้ศูนย์นะครับจำหน่ายหนี้ออกจากบัญชีเป็นหนี้ศูนย์ส่วนในกลุ่มนี้ถ้ายังมีทายาทที่จะสืบทอดช่วงการเกษตรอยู่นะครับเราก็จะพิจารณาลดภาระหนี้ให้กับทายาทนะครับจะรับทายาทเข้ามาเป็นลูกค้าแทนนะครับแล้วก็ให้เอาหนี้เดิมมาปรับปรุงโครงสร้างหนี้นะครับโดยพักชำระต้นไว้2 ปีนะครับส่วนที่เหลือก็ให้ส่งภายในเวลาอีก3 ปีก็คือรวมแล้วไม่เกิน5 ปีส่วนดอกเบี้ยเดิมเนี่ยถ้าเขาชำระได้ตามแผนนี้ดอกเบี้ยเดิมก็จะยกให้ทั้งหมดนะครับกับทายาทก็ไม่ต้องรับภาระส่วนนี้แล้วนะครับอันนี้คือกลุ่มที่1กลุ่มที่มีเหตุผิดปกตินะครับกลุ่มที่2เนี่ยเป็นโครงการปรับโครงสร้างหนี้และลดภาระหนี้อันนี้เนี่ยจะมีลูกค้าธกสส่วนหนึ่งที่เป็นเกษตรกรแล้วก็มีปัญหาเรื่องอายุมากแล้วนะครับเข้าสู่วัยชราคือตั้งแต่เริ่มเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุตั้งแต่อายุ60 ปีขึ้นไปนะครับหรืออาจจะยังไม่ใช่60 ปีก็ได้แต่มีภาระหนี้สินเป็นภาระหนักมากนะครับกลุ่ม2 กลุ่มนี้เราก็จะมาดูว่าเราก็จะปรับปรุงโครงสร้างหนี้ให้ด้วยเช่นกันเอาหนี้เดิมเนี่ยมาพักชำระต้นไว้2 ปีนะครับแล้วก็ให้ส่งในเวลาอีก3 ปีที่เหลือแล้วเราก็ถ้าส่งได้ตามแผนเราก็จะลดดอกเบี้ยเดิมในระดับอัตราตั้งแต่ 50-80% นะครับแล้วแต่กลุ่มนะครับถ้าเขามีทายาทเข้ามาทดแทนเนี่ยเราก็จะพิจารณาในกลุ่มของที่มีทายาทเข้ามาทดแทนเราก็จะช่วยเหลือด้วยการให้ความรู้กับทายาทนะครับเรื่องการประกอบอาชีพเรื่องการเกษตรนะฮะโครงการกลุ่มสุดท้ายก็คือเรื่องโครงการชำระดีมีคืนอันนี้เป็นกลุ่มลูกค้าที่ไม่มีปัญหาเรื่องการชำระหนี้นะครับไม่มีปัญหาเรื่องการชำระหนี้อันนี้เขาสามารถชำระหนี้ได้ด้วยศักยภาพด้วยการผลิตของเขาเองอันนี้เราก็พิจารณาว่าถ้าเขาสามารถส่งชำระหนี้ธกสตามกำหนดเนี่ยในช่วงเวลาโครงการก็คือ1 พฤศจิกายน 2559 จนถึง 31 ตุลาคม 2560 เนี่ยถ้าเขาชำระหนี้ดอกเบี้ยเราได้เราก็จะคืนดอกเบี้ยที่ชำระไปในอัตรา30%ของดอกเบี้ยที่ชำระมานะครับ
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นใน 3 กลุ่มที่ผมเรียนเนี่ยจะเป็นเกษตรกรที่จะเป็นเกษตรกรรายย่อยนะครับมีหนี้ต้นเงินไม่เกิน 300,000 บาทนะครับนอกจากนั้นในส่วนอื่นเราก็อาจจะยังมีมาตรการที่จะช่วยเหลือตามมาในโอกาสต่อไปนะครับในช่วงนี้คงจะเรียนเท่านี้ก่อนครับ ครับขอบคุณครับมีคำถามอะไรเชิญเลยครับ